ก็นอนไม่ได้เรียวไม่ได้นอนหมอนนั่น อย่างนี้ก็มาตั้งแคมป์ดีๆดิ บัตรบางเจ้าหน้าที่เขาเมื่อน้องน้ำน้องไหนโอ้มอเลยน้องน้ำมาอยู่ อย่างนี้ก็ตั้งแคมป์ดีๆไม่ดี ก็จอดไทยลูกไม่เห็น นี่ตอนเด็กๆเราขึ้นตรงนี้จำได้นี่ตอน เร็วขึ้นมาอยู่ถึงตัวนี้เดี๋ยวล้มมายังไม่ตายอยู่นี่ คือตอนนั้นยังไม่รู้ ยังรถมันเอียงรถมันขึ้นโน่นเอาไปหลุนครับไปหลุน ตบไปไม่เลยเนาะ หมายถึงว่ายามรถเอียงมันก็เอียงนิดผมก็โจทย์ครับ ดีเพื่อนกันก็อย่างดีนี่แบบนี้ตัวไป โอ้ถ่ายรูปมาเลยมีขี้เต๋อเดี๋ยวผู้สาวสองคนมาหันนี่ว่าเอายังไม่แก่ ยิ้มไม่เชื่อก็ถามดูมันมีหลักฐานในวิดีโออัดไว้อยู่ดิยังไม่แก่ค่ะเขาว่ารอจังเลยเขาว่า โอ้มาสั่งเลยจังเลยมาสั่งตำรวจสั่งเป็นผู้วะเก่งเลยคนเดียวะถึงแล้ววิวอย่างนี้ พยุงทอง น้องแก่ถึงแล้วแข่งกับเรา เขายังต่างไปเขายังเต็ม แข่งกับเราตรงไปเดี๋ยวมีถ้าทำได้หรือไปแข่งกับเราโอ้ก็เนี่ยทางใหม่หมดเลย ถึงแล้วเร็วถึงแล้วถึงแล้วโอ้โหคนร้ายขนาดคนไทยทำไมเนาะ